วัสดีพี่น้องมาไต่คือเก่าล่ะจ้ามาที่หาพี่น้องข้าฝนตกเดี๋ยวสวยจังหน่อยจังทักทายกันเนาะพี่น้องเนาะเก็บเห็ดใส่กระตาก่อนจ้าดอกแรกแห้งหมานจ้าดอกแรกแห้งหมานพี่น้องจุ่มงามๆเลยจ้าเนี่ยจ้าจุ่มงามนี่จะจุ่มนะพี่น้องจุ่มงามๆเลยจ้ะพี่น้องใหญ่ๆ2 ดอกงามๆจ้ะนี่ได้จุ่มงามๆพี่น้อง2 ดอกงามๆจ้ะเดินนี่พี่น้องอีก2 ดอกจ้าอันนี้ได้จุ่มงามๆพี่น้องนี่จ้าได้จุ่มกำลังขึ้นเลยพี่น้องดอกนึงอยู่ในเขาจ้ะใน2 ดอกจ้า3 ดอกจ้าพี่น้องมีอีกจ้าลงโคกไม่ได้ใส่อีกพี่น้องเอ้ยบานเลยนาเลียพี่น้องเห็ดนาเลียหน่อยพี่น้อง3 ดอกเห็นบ่จ้ะดอกหนึ่งจ้ะดอกหนึ่งนี่จ้านี่จ้าพ่นเดียวกันจ้ะอีกดอกนึงจ้า3 ดอกจ้าพี่น้อง2 ดอกจ้าแล้วจ้าพี่น้องบ้านนี่หลังจากที่ไต่มาเนี่ยจักหน่อยแล้วเนาะจ้ะเนาะท่ามกลางฝนย่อยฝนลิ้นพี่น้องพอกันเช้ามื้อนี้กับวันที่4 สิงหาคมพี่น้องมาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วจ้ามาหาเห็ดไข่จ้าพี่น้องไปเลาะไปลุ้นน้ำกันเบิ่งพี่น้องว่าสิได้หน่อยได้หลายซ้ำใดจ้าพี่น้องไปเลาะน้ำกันจ้าพ่นเดียวกันนี่พี่น้องนี่ดอกนึงจ้าอีกดอกนึงพี่น้องนี่จ้าหักมือพี่น้องพี่น้องเห็นอะไรอ่ะจ้ะงามดอกง่ายๆพี่น้องบานแล้วดอกนี่จ้ะจุ่มมันเนี่ยเห็ดนาเลยอ่ะ
จ้าพี่น้องเฮ็ดถือฝนเฮ็ดถือฝนบ่งามปานใดเลยพี่น้องไม่ได้ขี้ตมจ้ะจุ่มใหญ่ๆพี่น้องโอ้ขายาวแต่ว่าอยู่ลึกจ้ะจุ่มใหญ่คักจ้าจุ่มก็บานพี่น้องนาเลยอะพี่น้องดีครับพี่น้องนี่อยู่อุ้มขนคกจุ่มก็บานจ้าจุ่มให้หน่อยเลยพี่น้องสองจุ่มนี่ดอกนึงจ้าไข่จุ่มพี่น้องจุ่มนึงจ้านี่จ้าเห็ดมันก็แตกขึ้นพี่น้องเห็ดไข่จ้านี่มูเดียวกันนี่พี่น้องเอาละจ้าพี่น้องมื้อนี้สวยแล้วจ้ามาสรุปเบิ่งเห็ดกันพี่น้องว่าได้หน่อยได้หลายซ้ำได้จ้าพ่อเบาดอกขึ้นรถถาแล้วจ้านี่จะได้เห็ดไข่ที่เก่าเลยพี่น้องอันนี้เห็ดไข่อันนี้ตาเบาดอกตาเบาดอกได้แต่เห็ดบานเห็ดถือฝนพี่น้องเห็ดบ่งามมากดไลค์เด้อพี่น้องเด้อถือใจกดแชร์อย่าลืมกดติดตามช่องพิษน้อยชาแนลให้น้ำเลยเด้อจ้าเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้ก็คงสิพ่อซ้ำนี่แหละพี่น้องคลิปหน้าพ่อกันไหมจ้าสวัสดีจ้าครับ